สวัสดีครับมื้อนี้พาพี่น้องมากรีดยางครับนี่ครับวัดก้อนยางกันครับโอ้ทุกต้นครับขาวหมดแล้วครับเห็นบ่พี่น้องอู้นะครับกลมเกือบหมดทุกโปะครับเห็นบ่นี่ครับเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ้งครับเป็นหน้ายางรอยหน้ายางที่กรีดเนาะเห็นบ่ครับเป็นไดครับ